เพื่อนๆช่างมือใหม่หลายๆคนเนาะก็จะเจอปัญหาเรื่องการบัดกรีแล้วมันไม่ติดแล้วก็บัดกรีแล้วบางทีวงจรมันก็ไหม้แบบนี้บัดกรียังไงก็ไม่ติดอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังข้อผิดพลาดที่มือใหม่ทำงานบัดกรีแล้วมันไม่ค่อยสวยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหากันก็คือเรื่องของความร้อนนะถ้าความร้อนมันไม่เหมาะสมตะกั่วมันจะไม่ค่อยละลายและไม่ค่อยวิ่งนะครับยิ่งถ้าเป็นจุดงานบัดกรีสายไฟต่างชนิดกันถ้าความร้อนมันไม่ถึงมันก็จะไม่ค่อยละลายนะเราก็ต้องจี้ไว้นานๆแล้วมันทำให้พวกฉนวนพวกนี้ไหม้เห็นไหมครับความร้อนมันไม่เหมาะสมนะครับในกรณีนี้เราอาจจะต้องใช้หัวแรงที่ปรับอุณหภูมิสูงขึ้นได้นะครับถ้าเราใช้อุณหภูมิไม่เหมาะสมเราก็จะใช้เวลาในการบัดกรีนานเกินไปพวกสายไฟมันก็จะไหม้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยติดเลยจุดที่2นะครับก็คือปลายหัวแรงนี่แหละคือพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะสกปรกนะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันจะบัดกรียากนะครับยิ่งมีคราบเขม่าอะไรติดเยอะๆแบบนี้นะครับมันจะบัดกรียากความร้อนมันจะไม่ค่อยถึงตัวหัวตะกั่วนะครับเวลาไปบัดกรีมันก็จะบัดกรียากวิธีการเราก็ต้องเช็ดออกนะครับเช็ดด้วยผ้าหมาดให้ปลายหัวแรงมันสะอาดแบบนี้นะครับข้อ3ที่มันทำให้งานวงจรมันไหม้นะครับก็คือเราจี้หัวแรงในวงจรนานเกินไปนะปกติในวงจรที่เป็นแบบนี้เราจะใช้เวลาไม่เกิน3 วินะครับนับในใจ1 2 3แล้วก็เอาขึ้นนะแต่ถ้าเราจี้นานๆแผ่นวงจรมันจะหลุดล่อนนะครับอย่าใช้เวลาในการบัดกรีแต่ละจุดนานเกินไปนะครับเนี่ยผมลองทำให้ดูนะครับถ้าสมมุติเราใช้เวลามากเกินไปหรือว่าหัวแรงมันไม่สะอาดเราก็จะจี้นานเนี่ยเห็นไหมลายวงจรขาดเลยนะ จุดนี้คือจุดที่ผมบัดกรีแช่ไว้นานเกินไปนะสังเกตว่าลายวงจรขาดไปเลยนะครับเห็นไหมวิธีที่ถูกก็คือพยายามใช้เวลาไม่เกิน3 วิในแต่ละจุดก็นับ1 2 3ประมาณนี้ก็ได้แล้วตอนนี้พังหมดแล้วนะครับบอร์ดนี้อย่างการบัดกรีจุดวงจรเล็กๆแบบนี้ก็ใช้เวลาอย่านานนะครับเนี่ยประมาณนี้ไม่เกิน3 วิก็จะสวยนะครับเนี่ยเงาวับเลยอีกอย่างที่สำคัญอย่างที่4ก็คือการใช้ฟักนะครับถ้าสมมุติเราทำการบัดกรีโดยไม่ได้ใช้ฟักเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับตอนนี้เราจะบัดกรีสายไฟ2 เส้นโดยไม่ใช้ฟักมันจะไม่ค่อยติดนะครับถ้าติดก็ติดยากนะเราต้องใช้เวลานานในการเชื่อมจุดเข้าหากันเนี่ยตะกั่วมันจะไม่ค่อยวิ่งนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟักนะครับทีนี้ลองจิ้มฟักนี่ผมใช้มานานแล้ว จิ้มหรือแตะก็ได้นะครับประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวเราลองมาบัดกรีกันดูนะครับทีนี้เติมตะกั่วเข้าไปสังเกตว่าตะกั่วมันจะวิ่งดีนะถ้ามีฟักมันจะวิ่งปลื้ดไปแบบนี้ครับถ้าไม่มีไม่ค่อยวิ่งนะตลับฟักมันก็จะมีหลายชนิดเนาะอย่างตลับสีเหลืองก็สำหรับงานพวกบัดกรีทั่วไปนะครับมันจะมีกฎเยอะหน่อยสีขาวนี่มันก็จะเป็นงานพวกวงจรที่ขนาดเล็กนะครับพวกวงจรไฟฟ้าขนาดเล็กพวกบอร์ดมือถืออะไรประมาณนี้บอร์ดคอมมันก็จะกรดมันก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าก็จะบัดกรียากขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะบัดกรีง่ายกว่านะครับแล้วก็จะมีสีแดง
สำหรับงานที่เป็นสายไฟขนาดใหญ่อะไรเงี้ยหรือว่าพวกบัตรกีประมาณนี้หน้าสัมผัสที่มันสกปรกมากนะครับใช้สีแดงจะบัตรกีง่ายที่สุดนะครับต้องเลือกให้ตรงกับงานของตัวเองนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนก็พลาดกันสำหรับงานบัตรกีชิ้นงานขนาดใหญ่เนาะถ้าเราเอาตะกั่วมาใส่เลยมันจะไม่ค่อยติดนะเราต้องเอาหัวแรงมาแตะแบบนี้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าการพรีฮีทคือทำให้ชิ้นงานมันมีความร้อนก่อนแล้วค่อยเติมตะกั่วเข้าไปนะครับเนี่ยแบบนี้มันก็จะติดดีนะครับแต่ถ้าเราเอาตะกั่วมาใส่ปลายหัวแรงแล้วไปแปะแบบนี้มันไม่ค่อยติดนะจะติดก็ยากนะครับถ้าเป็นชิ้นงานที่มันมีขนาดใหญ่เราก็ต้องให้ความร้อนตรงจุดที่เราจะทำการบัดกรีก่อนนะแล้วค่อยทำการบัดกรีนะครับมันก็จะแน่นหนาเนี่ยนะครับจุดที่เราบัดกรีไปเมื่อกี้ถ้าเราไม่ทำการพรีฮีทก่อนหรือว่าไม่ทำการให้ความร้อนก่อนมันจะติดยากนะครับเราต้องเอาปลายหัวแรงมาแตะไว้สัก 4-5 วินะครับสายไฟใหญ่ๆแบบนี้นะครับต้องพรีฮีทก่อนให้ชิ้นงานเรามีความร้อนก่อนแล้วค่อยเติมตะกั่วเข้าไปนะมันก็จะติดง่ายขึ้นนะครับโอเคครับวันนี้ก็มาแชร์เทคนิคในการบัดกรีให้มันสวยงามไม่พังแบบนี้นะครับหลักๆก็จะมีทริคของการใช้หัวแรงที่มันความร้อนเหมาะกับงานของเรานะครับแล้วก็หัวแรงต้องสะอาดถ้าหัวแรงสกปรกเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับโดยผ้าหมาดหรือว่าจะเป็นพวกฝอยทองเหลืองก็ได้นะครับให้ปลายหัวแรงเราสะอาดนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ในการบัดกรีต้องเหมาะสมนะอย่าเกิน3 วิในกรณีที่วงจรมันเล็กๆนะครับแปะแล้วก็ขึ้นเลยอะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็จะไหม้จะพังนอกจากนั้นเราก็ต้องใช้พวกฟักนะครับช่วยในการบัดกรีแล้วก็ใช้ฟักให้ถูกกับชนิดของงานที่เราบัดกรีด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องทำสำหรับงานบัดกรีขนาดใหญ่เนาะเราอาจจะต้องให้ความร้อนเข้าไปกับชิ้นงานก่อนแล้วค่อยเติมตะกั่วเข้าไปชิ้นงานเล็กๆก็คล้ายๆกันนะครับวิธีการบัดกรีเทคนิคการบัดกรีก็คล้ายกันก็คือเติมให้ชิ้นงานเราร้อนก่อนค่อยเติมตะกั่วมันจะง่ายขึ้นนะครับแค่นี้งานบัดกรีของเราก็จะสวยเป็นมืออาชีพไม่เป็นมือใหม่แล้วนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ